วันนี้นะคะนกจะมาแนะนำ10แคคตัสไม้ตลาดยอดนิยมนะคะเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านน่าจะเคยเห็นแต่ว่าอาจจะยังไม่รู้จักชื่อโดยเฉพาะเพื่อนๆที่เพิ่งจะเริ่มต้นเลี้ยงนะคะเหมือนนกแรกๆนะคะไม้ตลาดคืออะไรเชื่อว่าเพื่อนๆก็น่าจะเคยได้ยินคำนี้นะคะไม้ตลาดก็คือเป็นแคคตัสที่หาซื้อได้ง่ายนะคะแล้วก็มีแทบทุกร้านที่ขายกระบองเพชรหรือว่าขายแคคตัสค่ะส่วนมากมักมีราคาเริ่มต้นที่ไม่แพงนะคะแล้วก็การขยายพันธุ์การทำพันธุ์เนี่ยทำได้ง่ายก็เลยทำให้ราคาแคคตัสเหล่านี้นะคะราคาไม่แพงผู้ที่เริ่มต้นเลี้ยงเนี่ยก็จะเข้าถึงได้ง่ายนะคะต้นแรกก็คือดาวล้อมเดือนค่ะชื่อมาจากเห็นไหมคะว่าต้นแม่เขาจะอยู่ตรงกลางแล้วเขาจะสามารถแตกหน่อได้รอบต้นแม่เลยนะคะเป็นไม้ชื่อมงคลอีกหนึ่งต้นนะคะรวมทั้งเป็นต้นแรกๆที่นกเลี้ยงเลยค่ะสำหรับสายพันธุ์นี้เลี้ยงง่ายเติบโตได้เร็วนะคะแล้วก็ขยายพันธุ์โดยการชำหน่อได้นะคะมีดอกนะคะแต่ต้องใช้เวลาหลายปีสักหน่อยหนึ่งค่ะสายพันธุ์ต่อมาแอสโตนูดัมนะคะก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่หาซื้อได้ง่ายนะคะแล้วก็เรียกว่าเป็นไม้ตลาดอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะนูดัมเนี่ยผิวเขาจะเกลี้ยงๆนะคะสายพันธุ์แอสโตมีหลากหลายสายพันธุ์แยกย่อยนะคะแต่ถ้าสายพันธุ์นูดัมเนี่ยก็จะหาซื้อง่ายนะคะสายพันธุ์ต่อมาอิชินอปซิสค่ะก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่แทบจะทุกร้านขายกระบองเพชรเราจะได้เห็นนะคะอิชินอปซิสเป็นสายพันธุ์ที่ให้ดอกใหญ่แล้วก็มีสีดอกให้เราเลือกสะสมได้เยอะแยะนะคะสีแดงสีส้มสีเหลืองนะคะแล้วก็สีชมพูสายพันธุ์ต่อมาขนแมวนะคะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่หาง่ายราคาไม่แพงออกดอกได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะก็คือโลบิเวียแคคตัสนะคะให้ดอกง่ายนะคะแล้วก็มีสีดอกให้เราเลือกสะสมเนี่ยเป็นร้อยๆสีเลยนะคะแล้วก็สามารถขยายพันธุ์โดยการชำหน่อได้ด้วยนะคะสายพันธุ์นี้ค่ะโตเร็วนะคะให้ดอกได้ตลอดทั้งปีสายพันธุ์ต่อมาเพื่อนๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีก็คือยิมโนค่ะจัดเป็นแคคตัสที่มีความทนทานเลี้ยงง่ายที่สุดนะคะดอกเนี่ยบานนานมากๆนะคะสามารถบานได้7วันเลยทีเดียวนะคะเท่าที่นกเคยสังเกตดูนะคะต่อมาเมโลแคคตัสนะคะจัดเป็นอีกหนึ่งแคคตัสที่สามารถออกหมวกได้ด้านบนนะคะแล้วก็แต่ว่าต้องใช้เวลานานมากก็คือ 5-6 ปีถึงจะออกหมวกหรือว่าเซฟนะคะบางสายพันธุ์อาจจะต้องเลี้ยง8ปีถึง10ปีเลยนะคะถึงจะได้เห็นเซฟาเรียมของเขานะคะก็จัดเป็นแคคตัสที่หาง่ายค่ะดอกนะคะเราจะได้เห็นก็ต่อเมื่อเขาออกเซฟาเรียมหรือว่าหมวกก่อนนะคะดอกเนี่ยสามารถติดฝักเมล็ดได้เองด้วยแต่ว่าดอกค่อนข้างจะเล็กค่ะสายพันธุ์ต่อมานี่คือยิมโนแม่ลูกดกนะคะที่มาของชื่อก็ตามชื่อเลยค่ะมักที่จะมีหน่อเล็กๆออกมาด้านข้างนะคะสายพันธุ์นี้เท่าที่นกเลี้ยงมายังไม่เห็นดอกนะคะแต่จะเห็นหน่อค่อนข้างเยอะค่ะสายพันธุ์ต่อมาเป็นขนนกขาวนะคะก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เป็นไม้ตลาดแล้วก็หาได้ง่ายนะคะถ้าขนนกขาวดอกเหลืองก็จะหาง่ายค่ะสายพันธุ์ต่อมาเป็นขนนกเหลืองนะคะทำไมถึงเรียกว่าขนนกเหลืองเพราะว่าเขามีขนหนามสีเหลืองนะคะส่วนอีกสายพันธุ์หนึ่งขนนกขาวก็มีขนหนามสีขาวค่ะเรียกตามลักษณะเลยนะคะเหล่านี้นะคะก็เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นที่เราเรียกว่าไม้ตลาดนะคะจริงๆแล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายค่ะแต่นกก็คัดมาให้เพื่อนๆได้รู้จักชื่อเพราะว่าก็เป็นสายพันธุ์ที่เราจะคุ้นหน้าคุ้นตาในร้านแคคตัสนะคะส่วนเรื่องของการให้ดอกง่ายหรือว่าให้ดอกยากนะคะก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์การเลี้ยงดูนะคะแล้วก็วัยของเขาด้วยนะคะหรืออายุของไม้นั่นเองนะคะเร็วที่สุดนับจากการเพาะเมล็ดนี่ก็ที่ประมาณ2ปีค่ะในบางสายพันธุ์นะคะขอแถมท้ายให้อีกนะคะนี่คือไม้ตลาดอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เรา
คุณหน้าคุณตากันดีก็คือ Echinopsis nupta นะคะสายพันธุ์นี้ให้ดอกใหญ่นะคะแล้วก็ดอกมีสีขาวสวยมากๆเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับอายุของไม้ค่ะต่อมาหมวกสังฆราชนะคะหรือว่า Astrophytum mariostigma นะคะก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่หาง่ายนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงให้ดอกใหญ่แล้วก็ดอกสวยนะคะดอกเหมือนกับแอสโตค่ะสายพันธุ์ต่อมา Mammillaria elongata นะคะหรือนิ้วเงินนิ้วทองนิ้วนาคนะคะก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่หลายๆคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะหรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะนกขอฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube วิชุรดาการ์เด้นเพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะหรือจะเข้าไปทักทายพูดคุยกับนกได้ที่ Facebook วิชุรดาการ์เด้นได้เลยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ